มีนาวิลล่าจังหวัดนครนายกเป็นเมืองหล่อที่สามารถใช้สิทธิ์คนละครึ่งได้เลยนะคะที่นี่ใช้สิทธิ์ได้ทั้งที่พักแล้วก็สวนน้ำเลยค่ะส่วนน้ำที่นี่น้ำเย็นใสสะอาดแล้วก็มีเครื่องเล่นเยอะมากๆเลยสนุกสุขมันสุดๆเลยค่ะมาสนุกได้ทั้งครอบครัวเลยนะคะเครื่องเล่นที่นี่นะคะมีทั้งสไลเดอร์ยักษ์มีทั้งคลื่นเทียมหรือจะมีสไลเดอร์ห่วงยางโอ้โหเยอะมากๆมาสนุกสุขมันเหวี่ยงกันไปด้วยกันเลยทั้งครอบครัวได้เลยนะคะ